ฮัลโหลเซอร์ไพรส์อีกแล้ววันนี้แสงไฟเดี๋ยวลองดูสวัสดีปีใหม่นะทุกคน Happy New Year บนนั้นนี้มีใครอยู่ตรงนี้4 ทุ่มไม่ได้นัดคิดถึงกันไหมคะยังไม่มีใครมามี1 คนใครอยู่ตรงนี้ฮัลโหลละแม่ว้าวมากันแล้วพวกคุณ4 ทุ่มแล้วนะคะคุณจะมาคุยแป๊บเดียวเดี๋ยวจะให้ไปนอนนะทักกันหน่อยเร็วหรือนอนกันแล้วละแม่ Hello How are you guys สวัสดีทุกคนว้าวมากันแล้วนอนกันหรือยังละแม่สวัสดีค่ะหนูอุจังคิดถึงจังเลยครูก็คิดถึงนานกี่วันแล้วเนี่ยนับสิ กี่วันแล้วเนี่ย3 วันนะBonsoir teacher กิงเซินสบายดีกิงเซินจากคำม่วนลาว Pinky Cronies Hey how are you girl สบายดีทัศนียาสวัสดีค่ะโอ้ครูนัทคนสวยพวกคุณก็สวยมากขอบคุณมากมอนพอนลี่ฮัลโหลเพื่อนคุณมินนะคะสบายดีไหมคะคุณมิน ฮัลโหลคุณพรสุขสวัสดีค่ะขอบคุณสำหรับเพลง Happy New Year จากCarole King ครูก็ชอบ Carole King พอดีเลยทำไมใจตรงกันอย่างนี้ Thank you เพราะมากไพเราะที่สุดคุณอีทวุ้นเส้นสวัสดีค่ะสบายดีใช่ไหมคะโอ้กี่วันแล้วคะเนี่ยนับวันได้วันนี้ครูมาดึกมากก็ไม่ได้นัดเดี๋ยววันนี้จะไลฟ์เป็นทางการสำหรับคุยเล่นสำหรับเป็นเวอร์ชันภาษาฝรั่งเศสนะคะถ้าใครช่วยแชร์ประกาศนี้เผื่อมีเพื่อนฝรั่งเศสก็แชร์ไปเลยนะคะสนุกสนานกันโอเคโอ้มีคนเริ่มอารมณ์ดีแล้วโอ้ดีมาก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 สบายดีคุณอีทวุ้นเส้นโอเควันนี้ครูเขียนหัวข้อว่าอะไรคะ3 สัญญาณที่จะ3 สัญญาณเตือนจะรู้ได้ไงว่าเราควรจะออกจากคอมฟอร์ตโซนแล้วโอเคเพราะว่าหลายคนมีปัญหาตรงนี้แล้วก็ครูอยากจะช่วยให้ทุกคนออกมาให้ได้โอเคคุณพรสุขบอกคิดถึงครูก็คิดถึงมากเลยมันกี่วันแล้วคะเนี่ยตั้งแต่วันที่1 2 3 วัน ก็ทิ้งไลฟ์วันที่31ไว้เป็นมรดกของขวัญปีใหม่ก็ให้ทุกคนฉลองให้เต็มที่แล้ววันนี้เราก็จะมามีความสุขกันโอเคเดี๋ยวครูปิดเพลงก่อนโอเคโอเคหลายคนมีปัญหาในเรื่องของการตั้งใจพัฒนาตัวเองเพราะว่าครูจะบอกสัญญาณเตือนที่จะบอกคุณว่าทำเมื่อไหร่ที่คุณต้องออกได้แล้วโอเคคอมฟอร์ตโซนตัวหนูเลยหนูน้องบอกสวัสดีค่ะหนูน้องหนูทัศนียาบอกมาต่างจังหวัดหลายวันสัญญาณไม่ดีไว้ดูย้อนหลังนะคะคิดถึงครูโอเค no problem เดี๋ยวค่อยเจอกันหนูทัศนียาวันนี้ครูก็จะมาไลฟ์สั้นๆให้ทุกคนนะคะ
วันนี้ครูน็อตสวยเหรอคะคุณอีทโอ้ thank you ขอบคุณมากๆเลยนี่เรามี vibration ดีกันนะคะทุกคนก็สวยนี่ครูส่องให้เห็นความ ให้แสงสวยกว่านี้อีกดีไหม โอเครู้ไหมว่าการที่หนึ่งในความสุขเหมือนครูเคยลงวิดีโอไปนะคะความสุขหนึ่งของมนุษย์คือการที่ได้เรื่องคอมฟอร์ตโซนนี่เป็นอุปสรรครู้ไหมเพราะว่าเหมือนกับว่าเราอยู่สบายกันทุกคน you know เราอยู่สบายจนรู้สึกโอ้โหทุกอย่างมันดีไปหมดมันมั่นคงมันปลอดภัยมันไม่ต้องไปเสี่ยงอะไรแต่จริงๆแล้วข้างในเรามันมีอะไรสักอย่างมันไม่เติมเต็มเพราะฉะนั้นครูจะบอกสัญญาณนะคะข้อหนึ่งเลยสัญญาณข้อที่หนึ่งเมื่อไหร่ที่คุณรู้สึกอย่างนี้มันคือคุณเริ่มกำลังถูกสะกิดแล้วเดี๋ยวแสงไฟมันไม่รู้เห็นครูชัดหรือเปล่ามันมีเงานะโอเคไฟก็ โอเคสัญญาณที่หนึ่งโอเคคุณรู้สึกเหมือนต้นไม้ที่มันเหี่ยวเฉาคุณรู้สึกห่อเหี่ยวคุณอาจจะมีเงินเดือนคุณอาจจะมีบ้านมีรถแต่คุณรู้สึกไม่เติมเต็มโอเคคุณรู้สึกว่าคุณไม่ฟูลฟิลคุณรู้สึกว่าคุณทำอะไรได้มากกว่านั้นน่ะมีใครเป็นอย่างนี้ไหมมีความรู้สึกว่าฉันทำอะไรได้มากกว่านี้แต่ทำไมฉันรู้สึกมันไม่เติมเต็มเลยอ่ะเงินเดือนก็มีรถก็มีบ้านก็มีเหมือนมีทุกอย่างแต่มันรู้สึกเหมือนมันกำลังเบื่อโอเคเบื่อเซ็งเหมือนมันไม่มีชีวิตนี่คือสัญญาณที่สะกิดคุณแล้วว่าคุณต้องออกจากคอมฟอร์ตโซนโอเคคุณพรสุบอกชัดๆสวยค่ะคอนเฟิร์มน้องบอกขอบคุณมาก โอเคสัญญาณนี้ครูก็บอกบ่อยนะคะเวลาที่คุณกลับมาจากทำงานหรือคุณจะต้องไปทำงานอีกมันเบื่อแล้วเกินมันเซ็งนั่นคือสัญญาณที่คุณต้องมาพิจารณาตัวเองแล้วว่าคุณต้องออกจาก comfort zone you know หนูเลยข้อหนึ่งใช่ไหมหนูเบื่อหนูเซ็งใช่ไหมคะสัญญาณนี้ครูเชื่อว่าครูจะเล่าครูเคยเป็นโอเคเพราะฉะนั้นจะขอเอาประสบการณ์จริงมาเล่ามันเป็นความรู้สึกที่ว่าถ้าก็มันเบื่อมันเคยเบื่อมันเคยเซ็งจริงๆแล้วเรายังไม่รู้ตัวเลยเพราะอะไรโอเคมันมีกินมีใช้อยู่อย่างสบายแต่มันเหมือนมีอะไรสักอย่างนี่เนาะเพราะว่าคุณไม่ได้เกิดมาเพื่อแค่นี้โอเคเพราะฉะนั้นมันคือสัญญาณที่จักรวาลส่งคุณมาว่าคุณต้องออกมาแล้ว please โอเคเพราะฉะนั้นอีกข้อหนึ่งที่ครูจะบอกนะคะข้อ2วันนี้จะเป็นไลฟ์สั้นนะคะเพราะว่าดึกโอเคข้อที่2โอเคครูจดไว้นะคะคุณเคยไหมที่คุณไปอยู่ในกลุ่มในสังคมในกลุ่มใดกลุ่มหนึ่งกับคนใดคนหนึ่งคุณถามตัวเองว่าแล้วเนี่ยฉันมาทำอะไรอยู่ตรงนี้ฉันมาทำอะไรอยู่ตรงนี้ฉันมาทนฟังอะไรเนี่ยไม่ใช่เคยไหมคะเคยไหมมีใครเคยเป็นอย่างนี้ไหมที่เหมือนกับอยู่ผิดที่อยู่ผิดทางแล้วถามตัวเองว่าฉันมาทำอะไรฉันมาฟังอะไรเนี่ยฉันมานั่งฟังอะไรเนี่ยถ้ามีใครเป็นอย่างนี้นี่คือสัญญาณนะคะครูแชร์สัญญาณจริงที่คนที่เขาออกมามีชีวิตใหม่เปลี่ยนตัวเองเขารู้สึกอย่างนี้กันนะคะโอเคเวลาคุณอยู่ในคุณเข้าสังคมกลุ่มใดกลุ่มหนึ่งกลุ่มเพื่อนกลุ่มองค์กรใดองค์กรหนึ่งประชุมใดประชุมหนึ่งคณะกรรมการใดคณะกรรมการหนึ่งแล้วคุณถามเองว่านี่ฉันมานั่งฟังอะไรวะมันไม่ใช่ตัวฉันเลยโอเคมีใครเป็นอย่างนี้ไหมคะถ้าเป็นอย่างนี้นี่คือสัญญาณที่จักรวาลสะกิดคุณนะคะครูบอกเลยครูเอาความจริงมาบอกและอยากให้ทุกๆคนตื่นรู้ณบัดนี้ nowมันคือความจริง it's true you know เพราะฉะนั้นคุณมนพรบอกว่าเคยเป็นเมื่อ3 ปีที่แล้วตอนนี้ไม่เป็นแล้วดีมาก
นี่สัญญาณกำลังสะกิดคุณว่าคุณต้องเติบโตคุณต้องไปในทางที่ดีกว่านี้โอเคคุณพรสุขบอกใช่เลยค่ะคุณจิรนันท์สวัสดีค่ะคุณสิริกรสวัสดีค่ะโอ้มาช้าไม่เป็นไรวันนี้ครูไลฟ์สั้นๆครูเพิ่งไลฟ์ไปไม่นานนี่เองครูพอไลฟ์มาครูก็attack เลยก็คือให้เลยเพราะว่ามันดึกนะคะก็อยากจะให้ทุกคนหลับสบายๆไม่ต้องอะไรนานมากเพราะว่าวันนี้มาดึกมากโอเคต่อไปข้อที่3คำถามที่คุณถามคือคุณรู้สึกว่าคุณทำอะไรได้มากกว่านี้ใช่ไหมแล้วคุณจะถามตัวเองว่าถ้าคุณไม่ทำถ้าคุณไม่ออกมาจากชีวิตเก่าๆถ้าคุณไม่ออกมาจากชีวิตเดิมๆเนี่ยคุณตายแน่เลยตายหมายความว่าจิตวิญญาณคุณมันตายอ่ะโอเคมันตายไปทีละนิดช้ามันเหมือนกับว่าคุณไม่ได้รดน้ำให้ตัวเองสมมุติตัวเองเป็นต้นไม้เป็นพืชมันกำลังห่อเหี่ยวเฉาลงทุกวันคำถามนี้ถ้าคุณไม่ลุกมาเปลี่ยนตัวเองไม่ลุกมาเปลี่ยนออกจากชีวิตเดิมๆคุณตายแน่เลยถ้าโดนข้อที่3เมื่อไหร่นะคะจะเป็นช่วงที่คุณลุกขึ้นมาเลยแล้วครูคอนเฟิร์มว่าเมื่อไหร่ที่คุณถึงข้อ3ปุ๊บบอกอยู่อย่างนี้ไม่ได้แล้วฉันเปลี่ยนดีกว่าฉันทำอะไรสักอย่างแล้วครูอยากจะบอกว่าเมื่อถึงข้อนี้ครูเชียร์เลยให้ทุกคนอย่าหยุด you know never give up ไปเลยทำเลยอะไรที่คิดว่าต้องทำแล้วต้องกอดความฝันของเด็กน้อยในตัวคุณน่ะคนนั้นน่ะเด็กคนนั้นน่ะที่มันอยากทำอะไรสักอย่างคุณรู้คุณไม่เคยฟังเสียงนั้นเมื่อไหร่ที่คุณมาถึงข้อนี้แล้วไปเลยนะคะ let's go เลยไปเลยครูอยากจะบอกเพราะว่าเหมือนที่แอนโทนีโรบินส์ครูบอกไว้ในไลฟ์ที่แล้วเขาบอกว่าhow to say ที่เขาบอกว่าความสุขที่แท้จริงคือการก้าวหน้า it's progress you know the secret to real happiness is progress โอเคเพราะว่าความสุขของมนุษย์คือความก้าวหน้าเมื่อไหร่ที่คุณรู้สึกคุณย่ำอยู่กับที่มันเป็นสัญญาณเตือนที่คุณต้องออกมาแล้วคุณต้องก้าวออกมาแล้วเพราะว่าสัญญาณนี้มันคือจิตวิญญาณของคุณมันกำลังเรียกร้องอะไรสักอย่างเพราะคุณเกิดมาที่เนี่ยคุณเกิดมาเพื่อทำอะไรบางอย่างที่คุณรักโอเคเพราะฉะนั้นครูอยากฝาก3ข้อนี้สัญญาณนี้เดี๋ยวเราจะมาคุยกันในไลฟ์ต่อไปในรายละเอียดที่มันเน้นเพราะวันนี้มันดึกครูตั้งใจจะมาไลฟ์สั้นๆให้ทุกๆคนโอเคมีใครจะคุยอะไรกับครูอีกไหมคะก็อยากจะบอกว่าเมื่อไหร่ที่คุณถามตัวเองโอเคครูสรุปให้เผื่อใครที่อยากคุยอะไรไปด้วยใครที่เริ่มถามตัวเองว่านี่ฉันมานั่งทำอะไรอยู่ในนี้ฉันมาประชุมอะไรเนี่ยฉันมาฟังอะไรเนี่ยนี่เป็นสัญญาณแล้วนะคะมันไม่ใช่ตัวฉันเลยเนี่ยโอเคเพราะฉะนั้นคุณต้องตามเสียงหัวใจตัวเองอะไรที่มันใช่สำหรับคุณ you know find what you love โอเคแล้วก็ยังไงคือให้พวกเราสนใจฟังอะไรที่มันรู้สึกว่าใช่ what is right for you โอเคอะไรที่ใช่อย่าปฏิเสธโอเคจดไว้ก็ได้เพราะว่าคนที่เขาลุกมาประสบความสำเร็จเขาเริ่มจากตรงนี้แหละเพราะว่าถ้าเขาอยู่ต่อไปใน comfort zone โอเคเขาปลอดภัยเขาอยู่กินเงินเดือนไปแต่เขามีความรู้สึกจะอยู่อย่างนี้มันเหมือนตายทั้งเป็นรอวันตายเท่านั้นโอเคหรือจะออกมาทำแค่ก้าวออกมาก้าวเดียวเนี่ยมันไม่มีอะไรน่ากลัวเลยเพราะว่ามนุษย์ที่อยู่ยากเพราะอะไร you know what because of fear ladies and gentlemen คือความกลัวที่ทำให้มนุษย์ไม่กล้าก้าวหน้าไม่กล้าไปข้างหน้าโอเคเพราะฉะนั้นครูนี่แหละจะมาทำให้พวกเราหายกลัวแล้วก็ก้าวออกมาด้วยกันโอเคแล้วเดี๋ยวทุกคนหัวเราะบ้างก็ได้นะคะเพราะว่าครูใส่พลังมาก สวัสดีค่ะหนูจอยส์ how are you
โอเคคุณจิรนันท์บอกความสุขที่แท้จริงคือความก้าวหน้าใช่เพราะมนุษย์มันต้องเติบโต you know เรามาบนโลกนี้เพื่อเติบโตและพัฒนาเพราะว่าเมื่อไหร่ที่คุณรู้สึกเซ็งเบื่อเมื่อไหร่ที่มีสัญญาณเซ็งกับเบื่อมันคือสัญญาณที่จักรวาลส่งมาสะกิดคุณว่าไปทำตามความฝันของเด็กในตัวคุณโอเคคุณพรสมรหรอโอเควันนี้นี่ครูทำเวลามากเลยนะวันนี้ไปกี่นาทีแล้ว โอเควันนี้มีใครพี่น้องซาลาวมีใครอยู่นี่บอกกิ้งเซินยังฟังบอโอเคครู มีคนว่าวันนี้ครูมาเตือนสัญญาณ3สัญญาณเล็กๆสั้นๆในไลฟ์โอเคแล้วก็คืนนี้ครูจะไลฟ์เป็นภาษาฝรั่งเศสนะคะถ้าใครช่วยแชร์ประกาศก็แชร์ให้ครูหน่อยเพราะว่าอาจจะมีเพื่อนใน Facebook ที่พูดภาษาฝรั่งเศสเพราะฉะนั้นวันนี้เป็นวันไลฟ์เป็นทางการวันแรกen français โอเคเป็นภาษาฝรั่งเศสสวัสดีค่ะคุณวราพรปุ๊กกี้โอ้ยินดีค่ะยินดีโอ้ยังไม่หายคิดถึงเลยคุณพรสุขบอก กิ่งเซินบอกยังอยู่ครับครูโอ้กิ่งเซินโดยโอเคอยู่บ้านเว้าโดยบอกวันนี้เขาเว้าโดยคุณนัดได้หลายภาษา โอเคจริงๆครูก็มาเร็วไปเร็วนะคะวันนี้ แต่ทุกคนยังไม่ง่วงใช่ไหมคะโอ้โหดูซิพอครูจะไปแล้วมีมาเพิ่มโอ้โหเพิ่มโอเคเดี๋ยวเพิ่มสักหน่อยไหมเดี๋ยวแถมก็ได้นะโอเคเดี๋ยวครูจะบอกว่าวันนี้ครูได้ไอเดียอย่างหนึ่งเดี๋ยวครูดูแป๊บหนึ่งที่อยากจะบอกทุกๆคนครูอยากจะบอกว่าจริงๆแล้วคนเรามนุษย์เกิดมาเนี่ยเราเกิดมาเราต้องมีความสุขโอเคนี่คือสัจธรรมความสุขนี่ไม่ว่าคุณจะทำอะไรก็ตามคุณคิดอะไรไม่ออกให้มีความสุขไว้ก่อนเพราะฉะนั้นในทุกๆวันคุณต้องอยู่กับจุดประสงค์ของชีวิตจุดประสงค์ของชีวิตก็คือคุณต้องมีความสุขโอเคเพราะฉะนั้นเวลาคุณจะทำอะไรก็ตามมันต้องไปด้วยความสุขด้วยความสนุกสนานโอเคเพราะฉะนั้นครูอยากจะฝากตรงนี้ไว้ว่าไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นสิ่งที่คุณทำทุกๆขณะ be happy now โอเคเพราะว่าอะไรแม้แต่สิ่งที่คุณทำอยู่ทุกๆวันอย่างเช่นคุณทำกับข้าวคุณทำงานหรือทำบางอย่างที่คุณไม่ชอบคุณต้องให้ความหมายยกความหมายยกระดับความหมายของมันให้มีคุณค่าอย่างเช่นสมมุติคุณไม่ชอบทำกับข้าวแต่คุณต้องทำโอเคคุณก็เปลี่ยนความหมายของการทำสิ่งที่คุณทำอยู่ทุกวันเนี้ยให้มันมีความหมายเพื่อที่คุณจะได้รู้สึกว่าคุณมีความสุขโอเคเช่นไม่ชอบทำกับข้าวแต่ฉันทำเพื่อให้ลูกให้สามีเขาจะได้แล้วก็คิดภาพเขาอร่อยแล้วก็มีความสุขเพื่อมันเป็นการยกระดับของสิ่งที่คุณทำอยู่แล้วให้มันมีความหมายโอเคขับรถไปส่งลูกไม่ต้องไปคิดว่าอุ้ยเบื่อไม่อยากขับเบื่อการจราจรแต่คุณเปลี่ยนความหมายของการทำทุกวันเนี้ยให้มันมีความสุขเพราะอะไรคุณถึงพูดครูถึงพูดในเรื่องการให้ความหมายกับสิ่งที่คุณทำเพราะคุณต้องมีความสุขเพราะฉะนั้นคุณต้องให้ความหมายกับสิ่งที่ทำอยู่ขณะเนี้ยเพื่ออะไรยกระดับความหมายของสิ่งที่คุณทำขึ้นมาโอเคนี่คือเคล็ดลับอีกข้อหนึ่งนี่ทุกคนหัวเราะได้นะแต่ว่าวันนี้ครูให้สัญญาณแบบมาเร็วไปเร็ว แล้วก็ไม่ได้แจ้งล่วงหน้าด้วยเดี๋ยวนี้2:30นะคะที่เมืองไทยถ้าใครไม่นอนก็มาทักครูได้โอเค สวัสดีค่ะคุณน้อยกนกใช่ไหมคะ
อ๋อคุณจิรนันท์แชร์วิดีโอของครู thank you โอ้ดีมากๆขอบคุณค่ะกิงเซินบอกโดยแม่นแล้วโอเคแม่นแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้เดี๋ยวครูมาไลฟ์ใหม่โอเควันนี้ให้ทุกคนเข้านอนคุณอุ้มสุรชาสวัสดีค่ะเดี๋ยวครูเสริมที่ครูลงพอดีคุณอุ้มมาครูลงเรื่องวิธีรับมือกับเพื่อนร่วมงานเพื่อนร่วมงานสุดแสบมีใครได้อ่านยังคะอ่านทุกคนไหมคะช่วยเขียนมาบอกครูหน่อยเดี๋ยวครูเสริมให้ก่อนปิดท้ายวิธีรับมือกับเพื่อนร่วมงานสุดแสบครูเสริมให้เพราะว่าครูไปเติมโบนัสให้ตอนท้ายเพราะว่าสิ่งที่เขียนไปมันดีในระดับหนึ่งแต่ว่าตอนท้ายมันจะมีระดับของพีคที่ว่าโบนัสที่ครูแถมให้คือเวลาที่คุณเจอเพื่อนร่วมงานที่ไม่ดีทำอะไรไม่ดีกับคุณที่ครูเขียนไปใช่ไหมคะคุณก็ต้องคุณไม่พูดไม่ขยายความให้มันไม่ใส่พลังงานไปในเรื่องลบๆในไม่ใส่พลังงานไปในสิ่งที่เขาปฏิบัติไม่ดีกับคุณโอเคอย่าพูดบ่อยไม่พูดเลยยิ่งดีเพราะว่าคุณกำลังให้พลังงานในด้านลบนั้นแล้วมันจะขยายใหญ่ขึ้นเพราะฉะนั้นตอนท้ายที่ครูเสริมให้คือว่าถ้าเพื่อนร่วมงานคนนั้นเจ้านายคนนั้นลูกน้องคนนั้นหรือใครก็ตามโอเคเนกาทีฟมากจนคุณเรียนรู้อะไรจากเขาไม่ได้เลยโอเคถ้าเขาเนกาทีฟมากแล้วก็ไม่มีความรักไม่มีความเมตตาคุณมีทางเลือกที่ครูเสริมไปตอนท้ายโอเคตัดความสัมพันธ์เพราะอะไรตัดความสัมพันธ์คือ1ถ้าคุณเป็นเจ้านายคุณมีสิทธิ์ไล่ออกไล่พนักงานคนนั้นออกหรือถ้าคุณเป็นลูกจ้างคุณก็ออกมาเลยโอเคคุณเลือกคุณเปลี่ยนงานเพราะว่าอะไรเพราะว่าคุณไม่จำเป็นต้องทนทุกข์อะไรนานๆเพราะคุณมีหน้าที่ต่อตัวเองคือรับผิดชอบต่อความสุขของตัวเองเพราะฉะนั้นคุณมีสิทธิ์เซิร์ฟตัวเองก่อนคุณต้องเซิร์ฟความสุขของตัวเองก่อนโอเคเพราะฉะนั้นในตอนท้ายของเรื่องทำยังไงในการรับมือกับเพื่อนร่วมงานสุดแสบคนที่บางคนก็มีปัญหาภายในใช่ไหมคะเขาอาจจะแสดงออกไม่ค่อยดีไม่ยิ้มพูดจาไม่ดีหรืออะไรก็ตามแต่ให้เราส่งความรักเมตตาเขาเยอะๆโอเคแต่ถ้ามันมากเกินไปแบบที่เขาไม่มีอะไรจะดีขึ้นเลยคือมันถ่วงชีวิตคุณให้คุณ drop โอเคตัดความสัมพันธ์ไม่จำเป็นต้องทนทุกข์นานๆเพราะคุณคือคุณเป็นคนแรกที่คุณต้องเซิร์ฟก่อนโอเคต้องเซิร์ฟตัวเองก่อนโอเคหนูอุ้มบอกโอเคเพราะว่าหนูอุ้มบอกว่ายอดเยี่ยมมากครูแฟนหนูบอกสบายใจขึ้นโอเคดีมากเลยค่ะครูดีใจด้วยหนูกิมจีบอกยังไม่หายคิดถึงเลยวันนั้นพาร์ตี้ทุกคนไปสวดมนต์ครูจำได้ครูคิดถึงทุกคนมากเลยวันที่ไปสวดมนต์โอเคคุณจิรนันท์บอกมีความสุขทุกครั้งในสิ่งที่ทำยกระดับให้ดีขึ้นใช่ให้ความหมายเพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างขึ้นอยู่กับการตีความของคุณต้องตีความในทางที่ดีเสมอโอเคในทางบวกต้องยกระดับสิ่งที่ทำอยู่คือพยายามให้ความหมายที่ดีตีความให้ดีเพื่ออะไรเพื่อเราจะได้เป็นเราจะได้อยู่ในโฟของคนที่เป็นคน positive ไงคิดอะไรดีเหตุผลดีมีแต่เรื่องดีมองไปทางไหนก็ดีเทรนตัวเองให้มองสิ่งดีในตัวคนอื่นด้วยโอเคเพราะว่าถ้าคุณมองเห็นแต่ข้อแย่ๆในตัวคนอื่นชีวิตคุณจะแย่ไปด้วยเพราะว่าคุณดึงดูดสิ่งนั้นเข้ามาหาคุณอีกโอเควันนี้it's time ต้องให้ทุกคนไปนอนหลับฝันดีแล้วก็หนูมดแดงสวัสดีค่ะโอ้หนูมดแดงเพิ่งมาไม่เป็นไรเดี๋ยวครูมาไลฟ์ใหม่โอเคแล้วก็เดี๋ยวจะให้เน้นๆวันนี้ก็ฝากทุกคนเข้านอน and be happy now โอเคพยายามยิ้มเยอะๆอารมณ์ดีบอกตัวเองฉันเป็นคนอารมณ์ดีโอเค
แล้วก็ฉันเป็นคนมีความสุขสนุกสนานร่าเริงตลอดเวลาบอกตัวเองนะคะแล้วก็เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ and have a good night and ภาษาฝรั่งเศส bonne nuit แล้วก็ถ้าใครไม่นอนตีสองครึ่งเดี๋ยวเจอกัน en français เป็นภาษาฝรั่งเศสโอเค โอเควันนี้ดึกแล้ว see you next time bye bye คิดถึงทุกคนนะคะเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่โอเคบายบายขอบคุณมากรักทุกคนเลยโอเคบายบาย